เชียงใหม่เชียงรายน่านพะเยาแม่ฮ่องสอนลำปางอะไรพวกนี้ลำพูนอะไรพวกนี้คุณเตรียมไว้เลยนะโดยเฉพาะน่านที่มันน้ำไหลผ่านตรงนี้เห็นว่าท่าวังผาพวกนี้แม่ก็มีลำน้ำเยอะลำน้ำว้าลำน้ำรุ่นเจ็ดเยอะมากเขาบอกเอาไปโปรด้วยเอาน้ำนาตกน้ำเอาเกลืออะไรที่ทำต่อเกลืออะไรอันนั้นมันเป็นภูเขาแล้วมันโล้นน้ำมันหลากมาก็2 จังหวัดเนี่ยจะต้องระวังก็ดูแล้วก็ตกเรียกว่า2 จังหวัดที่แบบว่าได้รับได้รับหรือยังมีแถวนี้มีที่ไหนอะคะเข้าเรียนประมาณเขาอยู่เข้ามาจากกวางที่มีครับอันนี้เราจะอันดามันฝั่งอันดามันที่เราจะทำภาคใต้ไปเลยเขาบอกว่าสำหรับในประเทศไทยภาคเหนือให้ระวังอีสานตอนบนให้ระวังภาคกลางฝั่งตะวันตกเนาะแล้วก็ภาคตะวันออกด้วยไหมจ๊ะเนี่ยเอาที่จังหวัดไปเลยเนี่ยเชียงรายพะเยาน่านลำปางแพร่อุตรดิตถ์ตากเลยหนองคายบึงกาฬอุดรธานีสกลนครปฐมเนี่ยกาญจนบุรีตราดเนี่ยเฉพาะร้อนเฉพาะแถวเนี่ยแล้วถัดไปนี่ว่าเนี่ยทั้งหมดอ่ะภาคเหนือเนี่ยลงไปถึงพิษณุโลกอุตรดิตถ์อะไรทั้งหมดอ่ะภาคตะวันออกหนองคายบึงกาฬอุดรสกลนครปฐมเนี่ยภาคกลางก็จะมีนครสวรรค์อุทัยธานีนะคือทั่วประเทศอ่ะอันนี้เราดูอย่างนี้ฝนตกเป็นปริมาณ80 มิลลิเมตร100 มิลลิเมตร300 มิลลิเมตรอันนี้คือนักเป่านี้อันนี้ต้องมีตรงนี้ต้องคอยติดตามถ้าเขามีทำเตือนนะที่ออกเป็นอะไรพระหรือที่อะไรที่เขาบอกอะไรก็แค่ที่เป็นทำเตือนต้องระวังนะเมื่อเช้าผมเช็คแค่นั้นไม่รู้ว่ามันต้องมีคนเช็ค